เมื่อจวนห้าถูกริบทรัพย์บิดาของข้าท่านจงซูลิ่งห้าตรงพร้อมพี่ชายแท้ทั้งสามล้วนต้องโทษทันอันโหดร้ายมารดาผู้สูงศักดิ์ของข้าปลงชีพตนเองในคุกเพื่อรักษาศักดิ์ศรีแต่พวกผู้คุมใจโหดกลับไม่ยอมให้นางสมหวังพวกมันทรมานนางจนมุมปากฉีกขาดเลือดนองเต็มไปหมดเพียงเพื่อไม่ให้นางจากไปดังใจปรารถนาต่อมาข้าก็เหมือนอนุภรรยาและป้าอาคนอื่นของจวนห้าบ้างถูกเนรเทศบ้างถูกขายไปชายในจวนเกือบทั้งหมดถูกประหารคนแก่เด็กหญิงชายส่วนใหญ่ถูกเนรเทศไปชายแดนหญิงสาวที่เหลือผู้ใดมีหน้าตาก็รอถูกนำไปประมูลส่วนผู้หน้าตาธรรมดาก็ถูกส่งไปที่อื่นข้ากับพี่สาว5 คนน้องสาว4 คนและพี่น้องลูกอาอีก10 กว่าคนถูกแต่งหน้าลวกยืนบนเวทีรอคนประมูลผู้ที่มายังสำนักประมูลถีจวงเพื่อซื้อคนได้ล้วนเป็นคุณชายลูกเศรษฐีผู้มั่งคั่งพี่6ของข้าถูกซื้อไปด้านล่างเล่าลือว่าผู้ซื้อมาจากจวนเหยียนเว่ยจางผู้นั้นอายุปูนปู่ของนางเท้าข้างหนึ่งจ่อลงแล้วกระนั้นในจวนยังมีอนุภรรยาเป็น10น้องสาวลูกอาวัย12ของข้าก็ถูกซื้อไปผู้ซื้อคือซื่อจื่อแห่งจวนอู่จะวิ่นหวางซื่อจื่อผู้นี้เรื่องชื่อเจ้าสำราญและโหดเหี้ยมหญิงที่สิ้นใจในมือเขามีนับไม่ถ้วนครั้งตระกูล5ยังไม่ล่มมีลูกศิษย์มากมายเดิมข้ากำลังรอบัณฑิตนามจางหยางมาช่วยข้าบ้านเขายากจนมากแต่มีพรสวรรค์สอบฤดูใบไม้ร่วงปีนั้นได้เป็นกงเซิงบิดาข้าเห็นคุณค่าเขาแต่บิดากลัวเดิมพันผิดที่จึงยกข้าบุตรสาวรองที่ไร้คนโปรดปรานให้แต่งกับเขาข้ากับเขาเคยพบกันครั้งหนึ่งเขาเขินอายมากเขาจริงใจมีใจให้ข้าเชื่อว่าเขาต้องรวบรวมเงินมาไถ่ข้าแน่พี่95เต่าของข้าก็กำลังรอผู้ที่นางรอมีฐานะสูงส่งยิ่งนักคือองค์ชาย5แห่งราชสำนักปัจจุบันพี่9เรื่องชื่อในเมืองหลวงมีพรสวรรค์เหนือผู้ใดดีดพินคงโหว่าไพเราะนักหากตระกูลไม่ล่มนางอาจได้แต่งกับองค์ชาย5แต่เราทั้งสองต่างไม่ได้รอคนที่อยากรอข้าคิดว่าบางทีจางหยางอาจเงินไม่พอจึงไม่กล้ามาด้านล่างมีคนหมายปองชื่อพี่9ราคานางสูงที่สุดเพราะนางเคยเป็นบุตรสาวที่ถูกตามใจที่สุดของจวนจงซูลิ่งผู้ซื้อคือคุณชายหลี่บุตรเศรษฐีอันดับ1ของเมืองหลวงเขาว่าอยากซื้อนางไปเป็นของกำนันข้ามีพี่ชายลูกป้าแต่งงาน4 ปียังไร้บุตรอยากซื้ออนุไปมอบให้เขาสืบสกุลต้องคนเพียบพร้อมจึงคู่ควรพี่9ไม่ยอมเม้มปากแน่นสีหน้าหม่นหมองนางนิสัยแข็งกร้าวมาแต่ไหนแต่ไรข้าจึงก้าวออกไปบอกผู้ซื้อพี่9ข้าแต่เด็กก็อ่อนแอไม่เหมาะมีบุตรคุณชายซื้อข้าเถิดทั้งถูกกว่าทั้งแข็งแรงเหมาะมีบุตรคุณชายหลี่หัวเราะข้าหันไปบอกพี่9รีบตัดสินใจเองเถิดอย่ารอเลยการอยู่รอดต่างหากสำคัญที่สุดนางกลับด่าข้ากลางฝูงชน5เสินเจ้าต่ำช้าถึงเพียงนี้ทำตระกูล5เสียหน้าหมดข้ายอมตายดีกว่าจะรักษาพรหมจรรย์ไว้ด้านล่างมีคนชมว่านางเด็ดเดี่ยวนางตัดสินใจพุ่งเข้าชนเสาแล้วก็สลบไปเมื่อนางฟื้นการประมูลก็จบแล้วองค์ชาย5ไม่ได้มานางถูกส่งไปที่อื่นข้าคิดในใจถึงขั้นนี้นางก็ยังไม่สำนึกตอนนั้นข้าถูกพาไปจวนหลี่เศรษฐีอันดับ1ของเมืองหลวงถูกชำระล้างสะอาดสวมแพรไหมใส่ในเกี้ยวดอกไม้พาไปยังอีกจวนหนึ่งที่เคร่งขรึมไม่แพ้กันภายหลังข้าจึงรู้ว่านั่นคือจวนโฮ่จางหนิงท่านโฮ่เสินเจียเหวียนรูปงามสง่าแต่เย็นชาไม่พูดสักคำเพียงดับตะเกียงเงียบพี่ก้าวว่าข้าทำตระกูลเสียหน้าแต่นางหารู้ไม่ครั้งตระกูล5ยังรุ่งเรืองข้ากับมารดาอนุนางหยางต้องใช้ชีวิตรันทดเพียงใดข้าไม่ได้รับความสนใจจากบิดามารดาใหญ่ก็เย่อหยิ่งผู้จัดการก็เลือกปฏิบัติตามหน้าหนาวมาห้องเราแม้แต่ถ่านผิงไฟก็ไม่มีเสื้อผ้าข้ามีไม่กี่ชุดแต่ตัวกลับสูงขึ้นทุกวันหนาวปีหนึ่งเสื้อเก่าครับข้าจึงกล้าขอมารดาใหญ่ตัดเสื้อใหม่นางโกรธจัดเจ้านี่กำลังตัดเพราะว่าข้าเข้มงวดกับเจ้าหรือเสื้อใหม่ไม่เห็นข้ายังถูกตบจนตาลายหัวหวิวส่วนพวกพี่สาวก็ปิดปากหัวรอยอต่อมาพี่ก้าวทานเสื้อเก่าที่นางไม่ใส่แล้ว2 ตัวให้ข้าครั้งหนึ่งมารดาใหญ่พาพี่สาวไปจวนไท่เหว่ยชมแข่งขี่ม้าตีคลีก็ให้ข้าไปด้วยขากลับพวกนางจงใจไม่เรียกข้ารถม้าไปไกลลับตาข้าต้องเดินเท้าคนเดียว5 ยามกว่าจะถึงจวนก็มืดสนิทระหว่างทางมีรถม้าของชายเจ้าสำราญตามข้าไม่เลิกเกือบลวงจับข้าไปเรื่องนั้นข้าจำไม่ลืมพี่ก้าวด่าว่าข้าไม่รู้จักอายแต่ข้าผิดอะไรเป็นบุตรสาวตระกูล5ข้าไม่เคยได้สุขสบายแม้สักวัน
บัดนี้เจอภัยใหญ่จะให้ข้าพลีกายตายตามตระกูลหรือ ไม่ได้ข้ายังมีน้องชายที่ถูกเนรเทศอยู่เทิงน้องข้าเพิ่ง9 ขวบต้องตามขบวนคนแก่เจ็บป่วยถูกเกณฑ์ทหารไปชายแดนอันหนาวเหน็บครั้งมารดาอนุนางหยางถูกแม่เล้าซื้อไปนางร้องไห้อ้อนวอนข้าเสินช่วยน้องเจ้าด้วยชายแดนหนาวลำเค็ญน้องเจ้าจะต้องสิ้นใจแน่นางถูกขายไปไหนข้าก็ไม่รู้นางช่างโง่ตัวข้ายังเอาตัวไม่รอดจะช่วยใครได้แต่เทิงคือน้องชายร่วมสายเลือดของข้าเพราะเป็นชายเมื่อก่อนในตระกูล5เขาอยู่ดีกว่าข้าได้รับเลี้ยงในนามมารดาใหญ่เขาเรียนอย่างมานะอายุยังน้อยแต่หน้าหนาวมือเท้าแตกเพราะความหนาวกระนั้นก็ไม่วางตำราเขาเคยพูดเสียงแหบว่าพี่รอให้น้องโตได้ลาภยศน้องจะปกป้องพี่กับแม่เทิงน้องโง่ของข้าตอนนี้กำลังย่ำเดินบนเส้นทางเกณฑ์ทหารอันแสนลำเค็ญฟ้าหนาวเหน็บทั้งหิวทั้งหนาวเขาจะทนได้นานสักเพียงใดกลับสู่ปัจจุบันข้าคิดว่าควรเอาใจท่านโฮจึงเรียกเบาๆตามสัญชาตญาณว่าท่านเขาชำเลืองมองข้าสีหน้าลึกล้ำแล้วเอามือปิดปากข้าแน่นแต่นั้นข้าจึงรู้ว่าเขาไม่ชอบให้ข้าส่งเสียงหลังร่วมรักข้าอ่อนเปลี้ยแต่ยังต้องฝืนลุกแต่งกายคุกเข่าตรงหน้าเขาเพื่อขอบคุณเขาเชยคางข้าถามชื่อข้าตอบว่าเซินเจ้าคือบุตรสาวคนที่11ของตระกูล5หรือคาบยักหน้าต่อไปเรียกตัวเองว่านาง11เถิดเช้าวันรุ่งขึ้นข้าถูกปลุกแต่งกายเรียบร้อยไปคำนับทักทายคุณนายซินเป็นหญิงงามแต่กฎระเบียบเข้มงวดยิ่งนักข้ามีฐานะทาสแม้ตำแหน่งอนุก็มีอาจหวังเป็นเพียงนางบำเรอชั้นต่ำสุดต่อหน้านายต้องก้มหัวตลอดคอยชงน้ำชานวดเฟนทุกคืนหลังปรนนิบัติเสร็จข้าไม่อาจอยู่บนเตียงเขาแม้อ่อนล้าเพียงใดก็ต้องลงจากเตียงทันทีคุกเข่าข้างเตียงรอรับคำสั่งเขากับนางซินแต่งงาน4 ปีไร้บุตรมิใช่นางเป็นหมันแต่เพราะเขาแทบไม่เข้าห้องนางเล่าลือว่านางเคยสังหารนางซิน3อนุที่เขารักดั่งไฟแดงในใจข้าเป็นเพียงเครื่องมือสืบสกุลท่านโฮอายุ23ยังไร้บุตรเท่าชราร้อนใจนางซินขี้หึงบางทีอาจคิดรอให้ข้าคลอดบุตรแล้วกำจัดแม่เก็บลูกข้าอยากเอาใจเซินเจียเหวียนยิ่งนักเขาไม่ชอบให้ข้าส่งเสียงข้าจึงเม้มปากเงียบข้าทุ่มสุดกำลังเอาใจเขาพอใจมากแต่ข้ากลับอ่อนเปลี้ยบนเตียงลุกไม่ขึ้นเขาไม่รีบไล่ข้าใช้นิ้วเรียวลูบปลอยผมดำของข้านาง11เจ้าใจกล้าจริงนะข้าไม่กลัวเขาค่อยๆคืบไปข้างกายท่านอยากให้หม่อมฉันทำอะไรหม่อมฉันก็ทำข้าเบิกตากว้างทำตาใสซื่อมองเขาแต่ในตาเขากลับมีแววเย้ยหยันผลักข้าออกว่ามาเจ้าต้องการอะไรข้ากลืนน้ำลายพึมพำตอบหม่อมฉันมีน้องชายถูกเกณฑ์ทหารไปชายแดนยังไม่ทันพูดจบเขาตัดบทสายตาเต็มไปด้วยในเทิงหรือข้ารีบอพอยักหน้าผู้สูงสักเยี่ยงเขาก่อนซื้อนางบำเร่หย่อมต้องสืบให้กระจ่างเขาน้องเจ้าพอถึงชายแดนก็ล้มป่วยหนักเกือบเอาชีวิตไม่รอดข้าคุกเข่าตะลึงงันจากดวงตาลึกล้ำของเขาข้าเห็นร่างสันเทาของตัวเองผมยาวสยายดวงตาเหม่อลอยเขาพูดต่อในเมื่อเป็นน้องเจ้าย่อมต้องพึ่งเจ้าดูแลวางใจเถิดตอนนี้เขายังไม่เป็นไรหรอกดวงตาข้าร้อนเผารีบก้มกราบครั้งแล้วครั้งเล่าทาสขอบพระคุณท่านเขาเชยคางข้าขอเพียงเจ้าว่าง่ายเชื่อฟังพี่น้องเจ้าจะมีวันได้พบกันจวนเซินจัดสาวใช้ให้ข้าคนหนึ่งนามหลินเหรินเป็นทาสจากตระกูลตกอับเช่นกันอายุ15นับว่าร่วมชะตากรรมแต่ชีวิตนางสบายกว่าข้าไม่ต้องขึ้นเตียงเซินเจียเหวียนไม่ถูกนางซินเรียกไปฝึกกฎระเบียบข้าจริงใจกับนางแต่ความคิดนางกลับเพี้ยนเหมือนพี่ก้าว5เต่านางอยากเป็นอนุของเซินเจียเหวียนทุกครั้งที่แม่สื่อมาแจ้งว่าคืนนี้ข้าต้องไปปรนนิบัติเหรินก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษนางบังคับให้ข้าใส่เสื้อสีเขียวเรียบส่วนนางสวมชุดชมพูดั่งเมฆยามเย็นผมข้าปักปิ่นหยกขาวเรียบปิ่นเดียวส่วนนางประดับปิ่นดอกไม้หรูหรานางมองข้าเป็นคนรังแกง่ายแต่ข้าไม่ถือสานางก็หน้าตาไม่เลวคิ้วตางามข้าคิดในใจเซินเจียเหวียนแกร่งนักทุกคืนทรมานข้าถึงดึกดื่นมีคนช่วยแบ่งเบาก็ดีกลางคืนถูกเขาทรมานกลางวันยังต้องไปยืนปรนนิบัติกฎระเบียบที่เรือนนางซินวันใดที่รู้ว่าข้าเพิ่งปรนนิบัติเซินเจียเหวียนนางซินยิ่งลงโทษกฎระเบียบหนักขึ้นข้าต้องกัดฟันทนเหรินเจ้าโง่นั่นคงนึกว่าทุกครั้งที่นางซินเรียกข้าไปคือไปจิบน้ำชาคุยเล่นกระมัง
วันนั้นเสร็จกิจเซินเจียวเหวียนเข้าห้องชำระล้างข้าก็แต่งกายเรียบร้อยคุกเข่าข้างเตียงรอตามเคยปกติคนถวายน้ำชาคือสาวใช้ในเรือนก้มหน้าสำรวมเรียบร้อยแต่ครั้งนี้ผู้เข้ามากลับเป็นหลินเหรินในห้องม่านบางพลิ้วกลิ่นอบอุ่นเซินเจียวเหวียนเพิ่งอาบน้ำเสร็จสวมเพียงชุดในสีขาวคิ้วดั่งกระบี่ริมฝีปากบางคางเย็นชาหน้าเหรินเหรินแดงระเรื่อถึงใบหูไม่กล้าเงยมองแต่ก็แอบส่งสายตาหวานสองมือถวายถ้วยชาเสียงอ้อนท่านเชิญเสวยน้ำชาเซินเจียวเหวียนรับถ้วยชานิ้วเหรินเหรินดั่งบังเอิญแตะมือเขาแก้มแดงเปล่งปลั่งชุดชมพูยิ่งขับให้สดใสแต่เขาไม่แม้แต่ชายตามองดื่มชาเสร็จก็สั่งให้ถอยอย่างเย็นชานางผิดหวังแต่ไม่ยอมแพ้เล่นมุกเดิมซ้ำหลายครั้งฝึกสายตาลมหายใจมุมเงยหน้าก็ไร้ผลครั้งหนึ่งเสร็จกิจข้านอนปรับลมหายใจเขาลูบผมและใบหูข้าเบาๆทันใดนอกม่านก็ดังเสียงเหรินท่านเหนื่อยแล้วเชิญเสวยน้ำชามือเขาชะงักลมหายใจข้าก็พลันสะดุดเขาเชยคางข้าในดวงตาดำคลับมีแววอันตรายวาบผ่านสาวใช้ในห้องเจ้าใจก็กล้าพอๆกับเจ้าเลยนะข้ากัดริมฝีป้ากลางแน่นแผ่วเบาท่านการสืบสกุลแผ่กิ่งก้านมีคนปรนนิบัติมากโอกาสมียิ่งมากขึ้นหรือได้ยินดังนั้นเขาดูครุ่นคิดนาง11พูดมีเหตุผลนักหลังจากนั้นข้าก็หมดความโปรดปรานข้างกายข้าถูกเปลี่ยนเป็นสาวใช้นามพานหน้าตายากจะบรรยายหัวสมองเรียบง่ายทำงานเงื้องะเหรินกลายเป็นคนโปรดใหม่ได้รับการเรียกเข้าหา2 ครั้งนางซินหันความสนใจไปที่นางทั้งหมดข้าจึงไม่ต้องไปยืนปรนนิบัติกฎระเบียบอีกผ่านวันสบายไปไม่กี่วันข้าเริ่มรู้สึกถึงภัยเทิงน้องข้าจะทำอย่างไรดีข้าช่างโง่เสียจริงวันแล้ววันเล่าข้าหลับตาไม่ลงเฝ้าฝันถึงกลางฤดูหนาวน้องวัย9 ขวบกำลังแบกอิฐสร้างกำแพงร่างผอมแห้งหันมายิ้มเศร้าให้ข้าสะดุ้งตื่นกลางฝันร้ายข้าพลันเข้าใจหากข้าไม่ยอมแบกโซ่ตรวนนี้น้องข้าก็ต้องแบกโซ่ตรวนอันลำเค็ญข้างนอกนั่นเซินเจียวเหวียนมีหญิงได้มากมายแต่ข้าเพิ่งได้เพียงชายผู้นี้คนเดียวครึ่งเดือนต่อมาเซินเจียวเหวียนจึงเรียกหาข้าอีกครั้งข้าทุ่มความอ่อนหวานทุกอย่างให้เขาปล่อยตัวเต็มที่หางตาอาบไอรักมารดาอนุนางอย่างของข้าเดิมเคยเป็นนางคณิกาดีดพิณร่ายรำเป็นข้ามิใช่กุลสตรีไร้เดียงสาเช่นพี่ก้าวอีกแล้วแม้ตอนแรกที่เห็นสิ่งเหล่านั้นข้าตกใจดั่งฟ้าผ่าหน้าแดงใจเต้นตะลึงอยู่นานการใช้ความงามรับใช้คนย่อมไม่ยั่งยืนข้าต้องฉวยตอนที่เซินเจียวเหวียนสนใจข้าที่สุดช่วยเทิงออกมาให้ได้หลังร่วมรักข้ากอดเขาแน่นไม่ยอมปล่อยนานแสนนานท่านหม่อมฉันรู้ผิดแล้วเซินเจียวเหวียนโอบเอวข้าถอนหายใจผิดตรงไหนข้าเงยมองเขาสบตากันดวงตาเขาลึกล้ำดำคลับดั่งซ่อนทางช้างเผือกไว้หลายวันที่ท่านเย็นชาใจหม่อมฉันเจ็บดั่งมีดกรีดหม่อมฉันชอบท่านจริงๆกินไม่ได้นอนไม่หลับท่านก็ผอมไปรอบหนึ่งแล้วเขาบีบเอวข้าแรงๆนี่หรือเรียกว่าผอมไปรอบหนึ่งข้ายิ้มฝืนอ้วนแกล้งทำนะท่านข้าโน้มตัวขึ้นจ้องตาเขาชีวิตหม่อมฉันท่านประธานชาตินี้หม่อมฉันภักดีต่อท่านผู้เดียวยินดีมีบุตรให้ท่านขอเพียงได้มีบุตรให้ท่านต่อให้ตายหม่อมฉันก็ยินยอมเขาใจอ่อนพลิกตัวกดข้าไว้จุมพิษหน้าผากข้าด้วยความรักนาง11ขอเพียงเจ้าว่าง่ายเชื่อฟังข้าจะใจร้ายปล่อยเจ้าไปได้อย่างไรเผลอแป๊บเดียว3 เดือนทั้งข้าและเหรินเหรินยังไม่ตั้งครรภ์นางซินทั้งโกรธทั้งกลุ้มระบายความแค้นใส่ข้าต้องไปยืนปรนนิบัติที่เรือนนางซิน3 ยามแดดร้อนเปรี้ยงตากจนหัวหมุนข้ายืนจนชำนาญเงยหน้าผายอกท่าทางถูกต้องผิวกลายเป็นสีน้ำผึ้งสุขภาพดีเซินเจียวเหวียนกลับชอบชมต่อหน้าผู้คนว่าข้ามีเสน่ห์ไม่เหมือนใครนางซินเลิกลงโทษให้ยืนเปลี่ยนเป็นให้คัดพระสูตรจินกังเรื่องนี้ใหญ่ไปข้ากลัวที่สุดคือการคัดหนังสือแต่ก็ไม่กล้าหือนางคือเจ้าจวนที่กุมอำนาจชี้เป็นชี้ตายเหนือนางบำเรอไม่กี่วันก่อนเซินเจียวเหวียนบอกข้าว่าเขาฝากคนพาเทิงน้องข้าเข้าค่ายทหารชายแดนแล้วเทิงมีฐานะทาสนักโทษตอนนี้เป็นเด็กรับใช้ในกองเสนาธิการใต้บัญชาแม่ทัพชีภายหน้าหากทำดีสร้างความชอบก็อาจหลุดพ้นฐานะทาสข้าได้ยินก็ดีใจสุดขีดคืนนั้นปรนนิบัติเขาสุดกำลังคำหวานป้อยอเขาครั้งแล้วครั้งเล่าท่านเก่งจริงๆหม่อมฉันขาดท่านไม่ได้อย่าทิ้งหม่อมฉันตลอดไปได้ไหมท่านคือชีวิตทั้งหมดของหม่อมฉันท่านหม่อมฉันอยากมีบุตรให้ท่านไม่สิต้องมีให้มากๆหม่อมฉันอยากอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
คำหวานของข้าได้ผลจริงเซินเจียวเหวียนดีกับข้ามากขึ้นทุกวันตอนที่นางซินสั่งให้ข้าคัดพระสูตรจินกังข้ากับพานกำลังกลุ้มหาทางรับมือเซินเจียวเหวียนก็จู่ๆก้าวเข้ามาในลานเรือนข้าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดทุกครั้งที่ว่างเขาก็แวะมาเรือนข้าเพื่อมองข้าสักครั้งข้ากำลังคัดพระสูตรลายมือยึกยือดั่งตะขาบคลานเขาพลิกดูไม่กี่แผ่นมุมปากกระตุกไม่ต้องเขียนแล้วพรุ่งนี้ข้าต้องไปตรวจค่ายซีเถียนเจ้าไปกับข้าไม่เชื่อหูตัวเองเรื่องนี้เป็นความประสงค์ของคุณนายหรือเขาเอ่ยเรียบไปเก็บข้าวของเถิดเที่ยวนี้ไปหลายวันกว่าจะกลับข้าดีใจจนน้ำตาไหลระหว่างทางไปค่ายซีเถียนเซินเจียวเหวียนถามข้านั่งรถม้าเหนื่อยไหมข้าตอบว่าเหนื่อยกระเทือนจนปวดเมื่อยเขาจึงให้คนจูงม้าศึกอูจุยมาช่วยพยุงข้าขึ้นมาเราสองคนขี่ม้าตัวเดียวกันกายเขามีกลิ่นสนหอมชื่นใจลมหายใจสดชื่นข้าแอบเงยมองคางอันเด็ดเดี่ยวและใบหน้าคมคายของเขาช่างเป็นชายที่ทำให้ใจไหวหวั่นค่ายซีเถียนเป็นที่ตั้งกองทหารการมาของเซินเจียวเหวียนทำให้ขุนนางน้อยใหญ่ต้อนรับอย่างกระตือรือร้นแต่ข้าดูออกว่าพวกเขาล้วนเกรงกลัวเขาจวนโฮจางหนิงมีความดีความชอบสืบทอดมาช้านานบรรพชนเคยมีฮองเฮาสองพระองค์เป็นขุนนางเก่า3 แผ่นดินเซินเจียวเหวียนก็กุมตำแหน่งสูงใครๆก็ต้องเกรงใจข้าถูกเขาช่วยพยุงลงจากม้ากลางแดดต่อหน้าผู้คนบรรดาภรรยาขุนนางจึงรุมป้อยอข้าเรียกคุณนายพาข้าเข้าเรือนในหากนางซินรู้เรื่องนี้นางต้องถลกหนังข้าแน่พวกเขาปฏิบัติต่อข้าดีมากเอาใจจนข้ารู้สึกเกรงใจแต่ข้ากลัวพูดผิดจะสร้างปัญหาแก่เซินเจียวเหวียนจึงสำรวมเจียมตัวตลอดทุกคนพูดคุยหัวเราะบรรยากาศผ่อนคลายข้ารับมืออย่างเบื่อหน่ายไม่รู้ฝ่ายเซินเจียวเหวียนจะเจรจาเสร็จเมื่อใดภรรยาขุนนางตาไวคนหนึ่งเห็นข้าเสื่องซึมรีบบอกว่าเดี๋ยวจะจัดนางบำเรอมาดีดพิณให้ฟังใจข้าพลันนึกถึงพี่ก้าวราชสำนักมีค่ายนางคณิกาทหาร3 แห่งค่ายซีเถียนคือหนึ่งในนั้นไม่รู้นางจะอยู่ที่นี่หรือไม่ข้าจึงเผลอถามออกไปที่นี่มีนางบำเรอคนใดดีดพิณคงโหเป็นไหมพี่ก้าวเมื่อก่อนเคยสวมชุดขาวคุกเข่าโอบพิณคงโหงามสะครานผมยาวสยาย1 บทเพลงทำให้องค์ชาย5หลงไหลพวกนางตอนแรกบอกว่าไม่มีแต่แล้วก็นึกได้ว่าในค่ายชื่อวี่มีนางคณิกาคนหนึ่งดีดพิณคงโหเป็นหน้าตางดงามเป็นที่โปรดของแม่ทัพเฉาต่อมาพวกนางเปลี่ยนไปคุยเรื่องสอบราชสำนักปีนี้จองหงวนนามจางหยางหน้าตางดงามดังหยกสง่าผ่าเผยมือที่ถือถ้วยชาของข้าชะงักไปพวกนางยังว่าบรรดาองค์หญิงต่างแย่งกันขอแต่งกับเขาจองหงวนเพิ่งสอบได้ก็เข้าหอฮั่นหลินเส้นทางราชการรุ่งโรจน์ข้ากับจางหยางเคยพบกันครั้งหนึ่งเขาหลงมาที่ตรอกเล็กนอกเรือนข้าแล้วชะเง้อมองข้านึกว่าเป็นคนทะลึ่งเลยสาดน้ำใส่เขาทั้งถังทั้งคู่ตะลึงงันเขาหน้าแดงคำนับเรียกคุณหนู11ควักหยกห้อยมอบให้ข้าของที่แม่เขาฝากไว้ให้ภรรยาในอนาคตข้าตกใจบอกให้เขาเก็บไว้ก่อนรอภรรยาเอกเข้าเรือนแล้วค่อยมอบให้คนยังอยู่แต่สิ่งเปลี่ยนไปทุกอย่างล้วนเป็นไปตามชะตา